ขอบคุณครับขอบคุณมากครับก็ในค่ำคืนนี้นะฮะก็ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะครับไม่ว่าจะบ้านใกล้เรือนเคียงหรือว่ามาจากจังหวัดอื่นด้วยนะครับมาเนี่ยเอาจริงมาตากฝนมาอะไรเงี้ยฝนก็เริ่มลงแล้วด้วยก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพนะครับขอบคุณทุกคนมากที่มาในวันนี้นะครับเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพครับรักทุกคนครับพบกันใหม่หน้านะครับผมปรบมือครับขอบคุณครับหลายอันกาดตลิครับขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับแม่นี่น่ารูดแหวนนะเล็งหลายรอบแล้วเล็งหลายรอบยังห่วงแหวนอยู่ในช่วงชุลมุนไม่รู้ว่าใครรูดใครนะระวังกันด้วยนะขอบคุณมากครับรูดไม่เท่าไหร่นะครับขอบคุณมากครับเอาไปชุบเผื่อด้วยแล้วกันนะฮะขอบคุณครับขอบคุณครับจ้าขอบคุณครับเดี๋ยวเราผมจะถ่ายรูปขอบคุณครับจ้าแม่ขอบคุณครับพี่น้องสำหรับท่านใดที่เดินทางกลับนะครับขอให้เดินทางกลับบ้านด้วยความปลอดภัยแล้วก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจให้กับลูกชายแห่งชาติของแม่นะครับขอบคุณมากๆก็รักกันเป็นนานๆครับให้กำลังใจกันต่อไปนะครับผมครับพี่ขอบคุณครับเดี๋ยวถ้าเกิดมีเวลาพวกเราก็จะเล่นกันต่อนะครับแต่ตอนนี้ขอเวลากับรายการได้อยู่ถ่ายรูปสักแป๊บหนึ่งประชาสัมพันธ์ไว้เลยนะครับสำหรับคืนพรุ่งนี้นะครับก็เป็นคอนเสิร์ตของ Future Band Future Band กับบางนัดด้วยแล้วกันนะครับครับผมครับสำหรับท่านใดที่อยู่ใกล้เคียงหรือว่ามีโอกาสที่มาร่วมรับชมนะครับณสถานที่แห่งนี้กับงานเฮดโคนของกาญจนบุรีของเราก็ตรงนี้ก็มาเรียนเชิญได้ทุกค่ำคืนนะครับจนถึงวันที่2นะครับครับ1 2อย่าลืมนะครับถ้าเกิดท่านใดมีโอกาสพบกับพวกเราตรงนี้ครับรำวงทายาทรำวงประยุกต์เต็มรูปแบบนะครับมาสรุปกันนะครับเราจะมีฟอร์ให้มาเต้นกันด้วยนะครับจะได้ไม่เปิดไม่เชื่อแฉกันนะครับวันที่1และวันที่2นะครับรำวงสอสุพรรณนะครับว่าไงจ๊ะว่าทำไงนะไม่เคยมีโกรธเลยคุณให้พี่ใหญ่ยอมกับพี่ใหญ่ขอบคุณขอบคุณมากครับนี่ไรอันเขาได้ตั้งร้อยอะไรนะอันนี้คุณปัดไม่เกี่ยวกับของไรอันเขาอันนี้แม่ดาวให้มาเนี่ยจำได้แม่สวัสดีครับวันนี้ผมเพิ่งจะรู้ว่าผู้มีพระคุณอีกหนึ่งท่านอันนี้เป็นคนที่ให้ขึ้นเวทีครั้งแรกในการร้องเพลงของผมโอ้ขอบคุณมากครับผมไม่ใช่ผมไม่เป็นไรครับนี่คือน้องชายผมเหมือนกันครับแล้วเมื่อไหร่ให้มันลงจากเวทีครับผมขอให้มันขึ้นมาแล้วให้มันลงขึ้นมาแล้วขอบคุณที่ให้โอกาสกับพวกศิลปินแต่ว่าเป็นนักแสดงตัวเล็กอย่างพวกเราด้วยกันเพราะว่าพวกเรายังไม่อาจเอื้อมใช้คำว่าศิลปินหรอกครับไม่เป็นนักแสดงก็นักแสดงดีครับผมนะฮะก็ตอนนี้ยังพอมีเวลาเล็กๆน้อยๆเราจะเล่นเพลงสนุกให้ไรอันได้เต้นกันครับผมให้แม่ๆไรอันได้เต้นกันบอดี้การ์ดนะ